คุณแม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ เวลาที่ลูกมาบ่นระบายหรือเล่าเรื่องผิดหวังเสียใจให้ฟัง คนเป็นแม่อย่างเราก็แค่อยากจะปลอบให้เขาสบายใจและกลับมายิ้มได้อีกครั้ง แต่ทำไมยิ่งเราพยายามปลอบ ผลลัพธ์ที่ออกมากลับยิ่งแย่ลงกว่าเดิม วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 คำปลอบใจที่คนเป็นแม่มักจะเผลอพูดออกไปแล้วทำให้ลูกยิ่งถอยห่าง พร้อมกับมาดูกันค่ะว่าเราจะเปลี่ยนคำพูดแบบเดิมๆให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เข้าไปนั่งในใจลูกจริงๆได้ยังไงบ้าง สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้หรอกกับแก้วแม่แก้วค่ะคุณแม่คะบางครั้งคำว่ารักและหวังดีของเราถ้าถูกส่งไปผิดจังหวะหรือเผลอใช้คำที่ไปลดทอนความรู้สึกของเขาก็อาจสร้างกำแพงกั้นระหว่างเรากับลูกได้โดยไม่ได้ตั้งใจวันนี้เรามาลองปรับวิธีสื่อสารกันใหม่นะคะเปลี่ยนคำพูดแบบเดิมๆให้เป็นคำพูดที่ลูกสัมผัสได้ถึงความเข้าใจมาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะว่ามีประโยคไหนที่เราเคยเผลอพูดออกไปบ้างมาเริ่มที่คำปลอบใจประโยคแรกกันเลยนะคะประโยคนี้คนเป็นแม่มักจะเผลอพูดบ่อยที่สุดเวลาที่เห็นลูกท้อแท้หรือบ่นว่าเหนื่อยจากการใช้ชีวิตนั่นก็คือประโยคที่ว่าสมัยแม่ลำบากกว่านี้อีกลูกหรือเรื่องแค่นี้เองคนอื่นเขาเจอหนักกว่าเราตั้งเยอะคุณแม่คะแม่แก้วเข้าใจเจตนาอันบริสุทธิ์ของคุณแม่จากหัวใจเลยค่ะเพราะคนรุ่นเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเราอยากใช้ประสบการณ์ที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นเกราะคุ้มกันให้ลูกเพื่อให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเจอมันเล็กน้อยมากเขาต้องผ่านมันไปได้แน่ๆแต่ในความหวังดีนั้นคุณแม่ทราบไหมคะว่าประโยคที่เราเผลอพูดออกไปนี้แท้จริงแล้วมันแฝงไปด้วยการเปรียบเทียบค่ะซึ่งสิ่งที่ลูกรับรู้และรู้สึกในใจนั้นมันแตกต่างออกไปจากเจตนาของเราอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะการที่เรานำความทุกข์ของลูกไปเปรียบเทียบกับความลำบากของเราในอดีตหรือไปเทียบกับคนอื่นที่แย่กว่ามันเหมือนเรากำลังไปลดทอนความรู้สึกของเขาลูกจะรู้สึกทันทีว่าความเครียดของเขามันกลายเป็นเรื่องไร้สาระในสายตาของแม่เขารู้สึกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะการแข่งขันที่สูงลิ่วและความคาดหวังจากสังคมที่มองไม่เห็นทำให้ความเหนื่อยล้าทางสมองของเขามันหนักหนาสาหัสพอแม่พูดเปรียบเทียบออกไปแบบนั้นปุ๊บลูกจะปิดสวิตช์การสื่อสารลงทันทีเลยค่ะเพราะเขารู้สึกว่าอธิบายไปแม่ก็ไม่มีวันเข้าใจในวินาทีนั้นเขากำลังต้องการคนรับฟังไม่ใช่คนที่มาบอกว่าความทุกข์ของเขามันยังไม่คู่ควรที่จะรู้สึกแย่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากสื่อสารให้ลูกรู้ว่าเรารักและเข้าใจเขาจริงๆวิธีเปลี่ยนคำพูดนี้ให้เป็นกาวใจคือการวางประสบการณ์ความเก่งกาจในอดีตของเราลงก่อนค่ะแล้วหันมาสวมกอดความเหนื่อยของลูกในปัจจุบันลองเปลี่ยนมาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่ายุคนี้ทุกอย่างมันบีบคั้นและกดดันไปหมดลูกคงเหนื่อยมากเลยใช่ไหมแม่เห็นนะว่าลูกพยายามมาอย่างดีที่สุดแล้วประโยคนี้คือการยอมรับความรู้สึกที่มีอยู่จริงค่ะเมื่อลูกรู้สึกว่าแม่มองเห็นความหนักอึ้งบนบ่าของเขาโดยไม่เปรียบเทียบกับใครเขาจะผ่อนคลายลงและพร้อมที่จะเปิดใจเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังจากหัวใจค่ะและเมื่อเราพร้อมจะรับฟังเขาอย่างแท้จริงแล้วทีนี้เรามาดูประโยคปลอบใจที่2กันต่อเลยนะคะประโยคนี้มักจะหลุดปากเวลาที่เราเห็นลูกจมอยู่กับความเครียดอย่าไปคิดมากเลยลูกปล่อยวางเถอะคุณแม่คะเจตนานี้งดงามและเต็มไปด้วยความปรารถนาดีอย่างแท้จริงค่ะเพราะในวัยของเราที่ผ่านโลกมานานเราตกผลึกสัจธรรมของชีวิตแล้วว่าการปล่อยวางคือยาขนานเอกที่รักษาได้ทุกความทุกข์พอเราเห็นลูกเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับหัวใจแม่ก็เจ็บปวดทนไม่ได้เราจึงอยากมอบวิชาความสงบนี้ให้ลูกนำไปใช้เป็นทางลัดดับความว้าวุ่นใจแต่ในความเป็นจริงแล้วคนเราในแต่ละช่วงวัยมีวิธีจัดการกับความเครียดไม่เหมือนกันค่ะลูกในวัยทำงานเขายังอยู่ในช่วงที่ต้องพุ่งชนกับปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมการที่เราด่วนบอกให้เขาปล่อยวางสิ่งที่ลูกจะรู้สึกก็คือปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องเงินของเขามันแก้ไม่ได้ด้วยการแค่บอกให้หยุดคิดค่ะ
การสื่อสารแบบนี้มันเหมือนเรากำลังบังคับให้เขาคิดบวกทั้งที่ใจเขายังไม่พร้อมเขาจะแอบตีความไปว่าแม่ไม่อยากรับฟังเรื่องราวที่มันหนักหัวสิ่งนี้ทำให้ลูกรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างรุนแรงและคิดว่าในเมื่อแม่ไม่อยากฟังฉันก็คงต้องแบกรับความเครียดทั้งหมดนี้เพียงคนเดียวในมุมมืดถ้าเราไม่อยากปล่อยให้ลูกต้องแบกโลกไว้คนเดียววิธีเปลี่ยนคำพูดเพื่อดึงลูกกลับมาคือการเปลี่ยนบทบาทของเราค่ะจากการเป็นผู้ชี้ทางสว่างมาเป็นผู้ให้พื้นที่ปลอดภัยในการระบายอารมณ์ค่ะลองเปลี่ยนมาพูดด้วยน้ำเสียงที่เห็นอกเห็นใจว่าเรื่องนี้มันน่าหนักใจจริงๆลูกแม่อาจจะแก้ปัญหาให้ไม่ได้แต่แม่พร้อมรับฟังลูกเสมอเล่าให้แม่ฟังได้นะลูกคุณแม่คะลูกในวัยผู้ใหญ่เขาไม่ได้ต้องการคนที่มาแก้ปัญหาให้เสมอไปค่ะเขาเพียงต้องการพื้นที่ปลอดภัยที่เขาสามารถอ่อนแอและร้องไห้ได้อย่างไม่อายใครและพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกสำหรับเขาก็คือตักของแม่คนนี้นั่นเองค่ะเมื่อเราตกลงใจที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกแล้วทีนี้เรามาดูคำปลอบใจประโยคที่ 3 กันค่ะประโยคนี้มักจะเป็นประโยคที่เผลอหลุดปากออกมาได้ง่ายที่สุดในวันที่ลูกตัดสินใจพลาดนั่นก็คือประโยคที่ว่าเห็นไหมแม่บอกแล้วหรือแม่เตือนแล้วใช่ไหมคุณแม่คะแม่แก้วเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยนะคะว่าลึกๆแล้วประโยคนี้มันหลุดปากออกไปเพราะความห่วงใยล้วนๆด้วยสายตาของคนที่ผ่านโลกมานานกว่าเรามองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าทางที่ลูกกำลังจะเลือกเดินมันคือหน้าผาชันพอเราเตือนแล้วเขาไม่เชื่อแล้ววันหนึ่งเขาตกลงไปเจ็บตัวจริงๆคนเป็นแม่ก็เจ็บปวดไม่แพ้กันเลยค่ะที่เราเผลอพูดประโยคนี้ออกไปก็เพื่ออยากตอกย้ำให้มันเป็นบทเรียนฝังใจวันข้างหน้าเขาจะได้ไม่พลาดพลั้งจนต้องมานั่งเสียน้ำตาอีกแต่ในความรู้สึกของลูกที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วคำพูดตอกย้ำความผิดพลาดคือตัวการสำคัญที่สร้างความรู้สึกอับอายและลดทอนความเคารพตัวเองของเขาลงไปจนมิดเลยค่ะในวันที่ลูกล้มเขาเจ็บปวดและแอบโทษตัวเองในใจซ้ำไปซ้ำมามากพออยู่แล้วเมื่อเจอคำพูดของแม่ที่ฟังดูเหมือนการซ้ำเติมเข้าไปอีกสัญชาตญาณป้องกันตัวเองของเขาจะทำงานทันทีลูกจะสร้างกำแพงหนาทึบขึ้นมาปกป้องตัวเองค่ะเขาจะตีความว่าแม่กำลังมองว่าเขาตัดสินใจอะไรเองไม่เป็นและในที่สุดเขาจะตั้งปณิธานในใจว่าทีหลังถ้ามีปัญหาอะไรฉันจะไม่กลับมาเล่าให้แม่ฟังอีกแล้วเพราะเขาไม่อยากถูกเหยียบย่ำซ้ำสองในวันที่เขาอ่อนแอที่สุดค่ะวิธีเปลี่ยนคำพูดในสถานการณ์นี้ต้องอาศัยความเมตตาของคนเป็นแม่อย่างสูงสุดเลยค่ะเก็บคำสอนและคำตักเตือนเอาไว้ลึกๆก่อนรอให้เขาเข้มแข็งแล้วค่อยสอนก็ยังไม่สายนะคะในนาทีที่ลูกพ่ายแพ้และสมสารกลับมาให้ใช้คำพูดที่โอบอุ้มหัวใจเขาว่าไม่เป็นไรนะลูกเรื่องแบบนี้ใครๆก็พลาดกันได้ถ้าเหนื่อยก็กลับมาพักที่บ้านเราก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยลุยใหม่แม่คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้เสมอประโยคนี้คือการประกาศความรักที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะมันบอกลูกว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายแค่ไหนแต่บ้านและหัวใจของแม่ยังคงเป็นที่พึ่งพิงสุดท้ายที่พร้อมต้อนรับเขาเสมอโดยไม่มีข้อแม้ใดๆค่ะและเมื่อเราโอบกอดความผิดพลาดของลูกด้วยความเข้าใจแล้วทีนี้เราเดินทางมาถึงคำปลอบใจประโยคที่ 4 กันค่ะประโยคนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อลูกมาปรึกษาปัญหาความอึดอัดใจทั้งเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตคู่นั่นก็คือประโยคที่ว่าทนไปก่อนเถอะลูกเห็นแก่ครอบครัวเห็นแก่หลานนะแม่แก้วเข้าใจเลยค่ะว่าในยุคของเราถูกปลูกฝังกันมาตลอดชีวิตว่าความเสียสละและความอดทนคือคุณสมบัติที่ประเสริฐที่สุดพอเราเห็นลูกมีปัญหาเราก็ไม่อยากให้ครอบครัวเขาต้องแตกแยกหรืออดเป็นห่วงความรู้สึกของหลานไม่ได้เราจึงหยิบยื่นเกราะคุ้มภัยที่เราเคยใช้รอดชีวิตมาได้นั่นก็คือคำว่าอดทนเพื่อให้เขาประคับประคองชีวิตต่อไปแต่คุณแม่คะในโลกของความเป็นจริงการบอกให้ลูกอดทนอยู่ในสถานการณ์ที่ทำร้ายจิตใจซ้ำๆสิ่งที่ลูกได้ยินและแปลความหมายจากประโยคนี้ก็คือ
ความสุขในชีวิตของฉันมันไม่มีค่าเลยใช่ไหมลูกจะเกิดความน้อยใจอย่างแสนสาหัสเลยค่ะว่าลึกๆแล้วแม่คงรักหลานหรือห่วงหน้าตาของครอบครัวมากกว่าความรู้สึกที่บอบช้ำแทบขาดใจของเขาเองวิธีเปลี่ยนคำพูดในข้อนี้คือการช่วยปลดแอกความกดดันบนบ่าของลูกลงแล้วอนุญาตให้เขาได้กลับมาเป็นเพียงแค่เด็กน้อยของแม่ชั่วคราวค่ะลองสบตาแล้วบอกกับเขาได้น้ำเสียงอ่อนโยนว่าถ้ามันเหนื่อยจนทนไม่ไหวจริงๆจะถอยออกมาก่อนก็ได้นะลูกความสุขของลูกสำคัญที่สุดสำหรับแม่เสมอนะการยืนยันแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราสอนให้ลูกอ่อนแอหรือยอมแพ้ง่ายๆนะคะแต่เรากำลังสร้างรากฐานความมั่นคงทางอารมณ์ให้เขาต่างหากค่ะเพราะเมื่อลูกรู้ว่าเขามีทางถอยที่มีแม่คอยสนับสนุนและยืนเคียงข้างเสมอเขาจะคลายความกังวลและมีพลังใจกลับไปเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยสติปัญญาที่ปลอดโปร่งขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะและมาถึงประโยคที่ 5 ซึ่งเป็นประโยคสุดท้ายที่แม่แก้วเชื่อว่าคนเป็นแม่ร้อยทั้งร้อยต้องเคยรู้สึกแบบนี้แล้วก็มักจะเผลอพูดออกไปด้วยความรักที่ท่วมท้นนั่นก็คือประโยคที่ว่าแม่เห็นลูกเป็นทุกข์แม่ยิ่งทุกข์กว่าคุณแม่คะแม่แก้วเข้าใจความรู้สึกนี้ของคนเป็นแม่ด้วยกันเลยค่ะเพราะลูกคือแก้วตาดวงใจเวลาที่ลูกเจ็บหัวใจคนเป็นแม่มันก็แทบจะสลายตามไปด้วยเจตนาที่เราพูดประโยคนี้ออกไปก็เพื่ออยากให้เขารู้ว่าเขามีความสำคัญกับเรามากแค่ไหนเราหวังดีและอยากร่วมแบกรับความทุกข์นั้นไว้แทนลูกแต่คุณแม่คะการที่เรานำความรู้สึกของเราไปผูกติดกับลูกมากเกินไปมันกลับสร้างผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามเลยค่ะสิ่งนี้จะนำไปสู่การสร้างความรู้สึกผิดกับลูกโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่ลูกสัมผัสได้ในวินาทีนั้นคือความรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นภาระและกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ต้องมานั่งเสียใจแทนที่ลูกจะได้ระบายความเครียดเขากลับต้องพยายามกลั้นน้ำตาจนสถานการณ์มันสลับกลับกันกลายเป็นลูกที่ต้องมาคอยปลอบใจแม่แทนและสุดท้ายลูกจะเลือกที่จะปิดปากเงียบไม่ยอมเล่าอะไรให้เราฟังอีกเลยเพราะเขาไม่อยากเห็นแม่ต้องมาเป็นทุกข์เพราะเขาค่ะวิธีเปลี่ยนคำพูดนี้คือการดึงตัวเองกลับมาเป็นหลักที่มั่นคงให้กับลูกค่ะแม้ว่าข้างในเราจะเจ็บปวดแค่ไหนแต่เราต้องกางร่มและเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งให้เขาพิงลองเปลี่ยนมาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและอบอุ่นว่าเรื่องนี้มันหนักมากจริงๆไม่เป็นไรนะลูกอ่อนแอให้แม่เห็นได้เลยแม่จะคอยจับมือลูกไว้เองการสื่อสารแบบนี้คือการอนุญาตให้ลูกได้ระบายความทุกข์อย่างเต็มที่โดยที่เขาไม่ต้องแบกความรู้สึกผิดว่าทำให้แม่เสียใจแล้วเขาจะสัมผัสได้ถึงพลังใจอันยิ่งใหญ่ที่พร้อมจะช่วยให้เขาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งค่ะคุณแม่คะการที่เราต้องมานั่งทบทวนและเปลี่ยนคำปลอบใจแบบเดิมๆไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราเคยทำมาตลอดชีวิตนั้นเป็นเรื่องผิดพลาดเลยนะคะเพราะทุกคำพูดที่หลุดออกไปล้วนมีรากฐานมาจากความรักที่ยิ่งใหญ่และการเสียสละทั้งสิ้นแต่วันนี้เราเพียงแค่มาเรียนรู้ที่จะปรับทิศทางของความหวังดีนั้นให้สอดคล้องกับความต้องการทางใจของลูกที่เติบโตขึ้นการเปลี่ยนจากคนที่คอยเอาแต่สอนมาเป็นผู้ฟังที่โอบกอดความรู้สึกจะช่วยลบเลือนรอยร้าวลดช่องว่างระหว่างวัยและทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกกลับมาแน่นแฟ้นและอบอุ่นอีกครั้งค่ะก่อนจะจากกันไปในวันนี้แม่แก้วอยากฝากภารกิจทางใจเล็กๆไว้ให้คุณแม่ค่ะถ้าคุณแม่ท่านไหนตั้งใจจะนำประโยคเหล่านี้กลับไปใช้เป็นกาวใจให้ลูกหรือตั้งใจจะกลับไปรับฟังเขาด้วยความเข้าใจใหม่รบกวนพิมพ์ข้อความว่ารักลูกที่สุดหรือพิมพ์สัญลักษณ์รูปหัวใจสีแดงลงมาในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อเป็นคำสัญญาและเป็นกำลังใจให้กันนะคะแม่แก้วจะรออ่านและเป็นกองเชียร์ให้กับความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณแม่ทุกท่านเลยค่ะและถ้าคุณแม่รู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์แม่แก้วฝากกดไลค์กดติดตาม
และกดแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อความเข้าใจไปช่วยปลดล็อกให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆที่อาจจะกำลังเผลอใช้คำปลอบใจเหล่านี้อยู่นะคะและสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่อยากร่วมสนับสนุนรายการเล็กๆของเราสามารถกดส่งกำลังใจผ่านปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะแม่แก้วขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากหัวใจเลยค่ะสุดท้ายนี้ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นพื้นที่ปลอดภัยและได้โอบกอดลูกด้วยความเข้าใจในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ